เดี๋ยวนี้นะครับเจ้าหน้าที่อสกำลังเข้าช่วยเหลือน้องหมานะฮะตกน้ำนะครับกำลังโดนน้ำกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวนะครับตกน้ำไปนาทีชีวิตนะครับมาลงแล้วโคตรตะไคร่น้ำด้วยเงินเด้อแจกร้อยกว่าด้วยมาเร็วจับมือเลยป่ะจับนี่เลยจับมือที่ทหารนะครับกำลังมาช่วยนะครับน้ำใจของเจ้าหน้าที่ด้วยกันนะครับไปนั่งนะอย่าลูกเอารถมาเลยเด้อไปวะไปเลย